ลักทาวโวแต่งกันชนหน้าออฟโรดแบบเต็มแล้วจะออกมาเป็นยังไงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LWNC คูณ 4 นะคะและกันชนที่เราจะนำมาติดตั้งโชว์ในวันนี้ก็คือกันชนหน้ารุ่น Apollo Series ค่ะเป็นแบบใหม่ล่าสุดจากทางเราเลยนะคะเราจะโชว์วิธีการติดตั้งให้ดูแบบละเอียดทุกขั้นตอนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะต้องถอดกันชนหน้าเดิมของรถและตัวคานที่ใส่อยู่ด้านในของตัวรถออกมาก่อนค่ะจากนั้นมาดูตรงบริเวณตัวกันชนค่ะสำหรับรถตัวท็อปที่มีกล่องเรดาร์เราทำจุดติดตั้งไว้ให้เราเรียบร้อยนะคะสามารถแกะขายึดชิ้นนี้ออกมานะคะแล้วเราจะประกบกล่องเรดาร์เข้าด้วยกันค่ะและใช้น็อต M6 คูณ23 ตัวจับยึดให้กล่องเรดาร์แนบกับขายึดเอาไว้ค่ะโดยเราจะใช้แหวนสปริงและน็อตตัวเมียขนาด M6 จับล็อกเอาไว้ค่ะนำขายึดประกบกลับเข้าไปตำแหน่งเดิมค่ะและให้เราใช้แหวนและน็อตตัวเมียที่เราคลายออกมาในตอนแรกขันกลับเข้าไปค่ะขันย้ำน็อตทุกตัวเพื่อให้มั่นใจว่าเราติดตั้งขายึดได้แนบสนิทแล้วจากนั้นเราจะนำปลั๊กมาเสียบกลับเข้าไปในกล่องเรดาร์ค่ะและใส่เซ็นเซอร์4ตัวเข้าไปในรูที่เราเตรียมไว้ให้ได้เลยนะคะตัวนี้ติดตั้งง่ายมากค่ะเพราะว่ามันเป็นขายึดเซ็นเซอร์แบบตรงรุ่นอยู่แล้วไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะต่อไปเราจะใช้อะไหล่ชิ้นตัว L มาจับยึดกระจังหน้าเข้ากับหน้ารถเอาไว้แบบนี้ค่ะใช้น็อต M6 คูณ25จับยึดเอาไว้โดยเราติดตั้งเอาไว้เพื่อไม่ให้กระจังหน้าสั่นในขณะที่เราขับรถวิ่งนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะติดตั้งคิ้วใต้ไฟกันค่ะโดยให้เรานำอะไหล่เหล็ก2ชิ้นนี้มาประกบเข้ากับตัวคิ้วจากนั้นให้เราใช้น็อต M6 คูณ20จับล็อกเอาไว้ค่ะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เรานำคิ้วไฟมาประกบเข้ากับตัวรถค่ะโดยรูและขายึดที่เราทำออกมาจะพอดีกับตัวรถเลยนะคะให้เราใช้น็อต M6 จับยึดเอาไว้เช่นกันค่ะขายึดชิ้นหนึ่งจะถูกจับล็อกไว้ตรงบริเวณส่วนของกระจังหน้าส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะถูกจับล็อกไว้ตรงบอดี้เหล็กบริเวณใกล้ๆบังโคนค่ะติดตั้งทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและเพราะคิ้วเหล็กชิ้นนี้ลูกค้าไม่จำเป็นต้องตัดกันชนหน้าเดิมเลยค่ะเริ่มติดตั้งฐานวินเราจะใช้อะไหล่เหล็กชิ้นนี้ประกบเข้าไปด้านข้างของคัสซีค่ะใช้น็อต M12 คูณ30ขันล็อกเข้าไปในรูในสุดส่วนรูด้านหน้าเราจะใช้น็อตยาว M12 คูณ90ร้อยทะลุผ่านจากนั้นเราจะใช้น็อตตัวเมียที่เราเชื่อมกับแผ่นเหล็กเอาไว้มาขันล็อกเอาไว้ค่ะเราจะล็อกเหมือนกันทั้ง2ด้านซ้ายขวาของคัสซีค่ะแต่ถ้าเป็นคัสซีตรงด้านของฝั่งคนขับเราจะใช้น็อต M10 คูณ100ร้อยทะลุผ่านกล่องคัสซีเช่นกันค่ะเพราะว่าคัสซีตรงด้านนี้จะมีรูมาให้ดังนั้นเราจะติดตั้งเพิ่มเข้าไปเพื่อความแข็งแรงค่ะเมื่อใส่น็อตครบแล้วให้เรารีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะยกฐานวินประกบเข้ากับคัสซีรถค่ะและเราจะใช้น็อตที่จับยึดตัวคาน2ตัวขันล็อกให้ฐานวินแนบกับแป้นคัสซีเอาไว้ตรงบริเวณนี้ค่ะ2รูที่เหลือตรงบริเวณแป้นคัสซีเราจะใช้น็อต M10 คูณ30ร้อยทะลุผ่านแล้วเราจะใช้แหวนสปริงและน็อตตัวเมียจับยึดล็อกเอาไว้ค่ะ2รูด้านบนของฐานวินเราจะใช้น็อต M10 คูณ30 2ตัวร้อยทะลุผ่านแล้วใช้แหวนสปริงและน็อตตัวเมียจับยึดให้ฐานวินแนบกับชิ้นเหล็กที่เราประกบไว้ก่อนหน้านี้นะคะด้านในใช้น็อต M8 พร้อมแหวนและสปริงจับยึดให้ฐานวินแนบกับคัสซีรถค่ะเราจะติดตั้งแบบนี้เหมือนกันทั้ง2ด้านซ้ายขวาของคัสซีค่ะและให้เรารีเช็คขันน็อตทุกจุดให้แน่นเตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งในขั้นตอนถัดไปค่ะและขั้นตอนที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะให้เรายกกันชนหน้าประกบเข้ากับตัวรถค่ะและพยายามปรับขายึดให้แนบกับฐานวินที่เราใส่รอไว้ก่อนหน้านี้ค่ะจากนั้นให้เรานำน็อต M12 ที่เชื่อมอยู่กับแผ่นเหล็กใส่เข้าไปค่ะล็อกให้ตัวกันชนแนบกับฐานวินเอาไว้ใช้แหวนสปริงและน็อตตัวเมียขนาด M12 ขันล็อกเอาไว้ค่ะโดยเราจะติดตั้งเหมือนกันทั้ง2ด้านซ้ายขวาค่ะและเมื่อเราปรับกันชนได้ตำแหน่งที่พอดีแล้วให้เราขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะต่อไปให้เรานำกันแข็งชิ้นซ้ายขวามาประกบเข้าไปด้านข้างของกันชนแบบนี้นะคะและใช้น็อต M8 พร้อมแหวน4ตัวขันล็อกขึ้นไปแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราจะต้องประกบกันแข็งชิ้นกลางค่ะให้เราใช้น็อต M8 พร้อมแหวนจับยึดให้ตัวกันแข็งแนบกับตัวกันชนและฐานวินเอาไว้แบบนี้เลยนะคะทุกรูตรงตัวกันชนจะถูกออกแบบมาพอดีกับตัวรถเลยนะคะสามารถติดตั้งได้เลยไม่ต้องดัดแปลงใดๆค่ะและเมื่อเราใส่น็อตทุกตัวครบแล้วให้เรารีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะสุดท้ายเราจะตัดตัวบังโคลนให้พอดีกับกันชนรถเจาะและใช้สกรู M6 ขันล็อกให้ตัวบังโคลนแนบกับกันชนหน้าค่ะและเพียงเท่านี้งานติดตั้งกันชนหน้าให้รักฮาโวก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะติดตั้งง่ายทุกจุดเลยใช่ไหมคะเราออกแบบกันชนให้พอดีกับหน้ารถค่ะและสามารถติดตั้งได้เลยไม่ต้องตัดชิ้นส่วนของกันชนเดิมค่ะ
ในชุดจะประกอบด้วยไฟสปอตไลท์ไฟเลี้ยวแบบวิ่งและไฟหลีไฟเดย์ไลท์ให้ครบเลยนะคะมากกว่านั้นระบบไฟฟ้าของตัวรถไม่ว่าจะเป็นกล่องเรดาร์และเซ็นเซอร์หน้าสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะเรามีการทดสอบวิ่งบนถนนจริงแล้วเรียบร้อยค่ะจบแล้วนะคะกับการรีวิวและเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ